온라인으로 다 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 베드로 요한복음 21장 17절 베드로의 고백으로 우리의 신앙을 확신하도록 ขอ 하겠습니다. ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่21ข้อ17ด้วยกันนะครับ 베드로가 근심하여 가로되 주여 모든 것을 아시오매 내가 주를 사랑한 줄을 주께서 아시나이다. 예수께서 가라사대 내 양을 จ 먹이라. งเลี้ยงดูแกะของเราเถิดอาเมน 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 แล้ว 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신의 과거를 회복시켜 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงรื้อฟื้นอดีตของท่าน 저와 여러분들이 오늘 고백한 내용은요. เนื้อหาที่เราสารภาพออกไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ 여러분이 잘 아시다시피 예수님이 십자가 지시기 전에 베드로가 예수님을 3번 부인했어요. เหมือนกับที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าเปโตรปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้ง 십자가에서 죽으셨다가 부활하셔서 และหลังจากที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์และไปหาเปโตรใหม่อีกครั้ง 예수님께서 그 베드로를 다시 찾아와 주신 장면이죠. หลังจากที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับนั่นคือฉากที่เราสารภาพออกไปเมื่อตะกี้นี้ 이때 무엇이 회복되느냐? แล้วในตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ได้รับการรื้อฟื้นครับ 베드로가 과거에 3번 부인했던 그 과거가 อดีตของเปโตรที่เคยปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้ง 주를 사랑한다는 3번의 시인을 통하여 완전히 과거가 ได้รับ 회복된 การ 거예요. รื้อฟื้นอย่างสมบูรณ์โดยผ่านคำสารภาพว่าข้าพระองค์รักพระองค์ครับถึง3ครั้ง 그러니까 3번 부인의 과거가 3번 시인으로 인하여 새롭게 시작된 겁니다. นั่นหมายความว่าการปฏิเสธ3ครั้งได้รับการรื้อฟื้นโดยผ่านคำสารภาพ3ครั้งครับ 여러분들이 과거가 언제 완전히 회복되느냐? เพราะฉะนั้นอดีตของเราจะได้รับการรื้อฟื้นอย่างสมบูรณ์ตอนไหน 그 시작은 여러분들이 주님을 사랑한다는 고백으로부터입니다. จุดเริ่มต้นนั้นเริ่มต้นจากคำสารภาพที่เราสารภาพต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเรารักพระองค์ครับ 근데 그 증거는 언제 나타나느냐? แล้วหลักฐานนั้นจะเกิดขึ้นตอนไหน 여러분들이 그 고백을 통해서 네. 주님을 실제적으로 선택할 때부터입니다. โดยผ่านคำสารภาพนั้นเราเลือกองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นแหละครับคือหลักฐานที่จะเกิดขึ้น 오늘 말씀을 통해서 이 사실을 확인하시는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เรา 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับโดยผ่านพระวจนะในวันนี้เราจะยืนยันในความเชื่อนี้ร่วมกัน 노아의 아들들이 나뉘어짐이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 เราจะ 하겠습니다. แบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อว่าเหล่าบุตรของโนอาห์ถูกแยกออกจากกันนะครับ 오늘 저와 여러분들은 하나님의 말씀이 앞서서 세상의 가르침에 대해서 3가지를 간단히 말씀드리도록 ก่อน 하겠습니다. ที่เราจะมาพูดถึงพระวจนะของพระเจ้านะครับเราจะมาดูถึงการสอนของโลกสั้นๆ3อย่างครับ 첫 번째가요. อย่างแรกครับ 철저 마침이라는 말이 있습니다. คือคำว่าฝนแท่งเหล็กจนกลายเป็นเข็มครับ 이게 무슨 뜻이냐면 แล้วมันมีความหมายแบบไหน 붉은 새 몽둥이를 갈아서 바늘을 만든다는 거예요. คือฝนแท่งเหล็กนะครับให้มันกลายเป็นเข็มครับ 어느 젊은 학자가 되기를 원하는 젊은 사람이 공부를 했습니다. มีหนุ่มคนหนึ่งครับที่เขาอยากจะเป็นนักวิชาการเนี่ยเขาเริ่มทำการเรียน 오랫동안 열심히 하다 보니까 공부가 너무 지루한 거예요. แล้วพอเขาเรียนนานนะครับเรียนเยอะเขาก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ 그래서 그만 포기하기를 원했던 เขา 겁니다. ก็เลยรู้สึกอยากจะยอมแพ้ครับ 그래서 포기하려고 집으로 돌아가는데 แล้วเขาก็ตัดสินใจแล้วครับว่าเขาจะยอมแพ้แล้วเขากำลังเดินกลับไปที่บ้าน 어느 할머니가 새 몽둥이를 갈고 있는 거예요. แล้วเขาก็เดินผ่านเห็นคุณยายท่านหนึ่งกำลังฝนแท่งเหล็กอยู่ครับ 그래서 그것이 궁금해서 이 젊은 사람이 할머니한테 แล้ว 물어봤습니다. เขาก็รู้สึกสงสัยครับเขาก็เลยเดินไปหาคุณยายท่านนี้แล้วก็ไปถามครับว่า 아니 할머니 왜 그 새 몽둥이를 ว่า 가십니까? คุณยายทำไมคุณยายต้องเอาเหล็กมาฝนแบบนี้ด้วย 할머니가 대답하시기를 แล้วคุณยายก็ตอบกลับไปแบบนี้ครับ 내가 이 새 몽둥이를 갈아서 바늘을 만들려고 한다는 거예요. เพราะยายกำลังจะทำให้เหล็กก้อนแท่งนี้เนี่ยกลายเป็นเข็ม 그 젊은 사람이 깨달은 겁니다. แล้วหนุ่มคนนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าอ๋อใช่ 그렇게 나이 드신 할머니도 แม้กระทั่งคุณยายที่อายุเยอะขนาดนี้แล้ว 바늘이라는 목표를 두고 그 바늘을 만들려고 열심히 하는데 เขายังมีเป้าหมายที่ชื่อว่าเข็มแล้วก็ฝนอยู่แบบนั้น 내가 어떻게 중간에 공부를 간둘 수 있느냐? แล้วเขาจะล้มเลิกความตั้งใจของเขากลางคันแบบนี้ไม่ได้ 그래서 돌아가가지고 열심히 공부를 해서 생각했던 대로 학자가 된 이야기를 한 เขา 내용입니다. ก็เลยกลับไปนั่งเรียนต่อจนกลายเป็นนักวิชาการครับ 두 번째는요. ข้อที่สองครับ 물국 필반이라는 좀 어려운 단어가 เป็น 있습니다. คำที่ยากนิดนึงนะครับคือสุดขั้วย่อมหวนกลับครับ
이건 어떻게 만들어진 단어냐면요. แล้วคำนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากอักษรจีนแบบไหนนะครับ 한 사람이 이 한적한 집들이 많이 없는 한적한 곳에서 그 집 앞에서 일을 하고 있었어요. มีคนคนหนึ่งนั่งทำงานอยู่หน้าบ้านของเขาซึ่งบ้านของเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีบ้านหรือไม่มีชุมชนอื่นอยู่ 근데 두 사람이 그 길을 แล้ว 지나갔습니다. ก็มีคนสองคนเดินผ่านครับ 근데 한 사람은 풍수지리설 곧 지리에 대해서 아주 밝은 사람이에요. แล้วหนึ่งในสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของที่ทำเลที่ดิน 그 사람이 그 사람을 보고 뭐라고 얘기를 했느냐? แล้วคนคนนี้ครับที่เขารู้จักทำเลที่ดินเนี่ยเขาได้พูดแบบนี้ครับ 아, 이 사람이 살고 있는 이 집터가 너무 좋아서 3년 안에 반드시 부자가 될 거라고 우리 얘기를 เขา 했어요. พูดแบบนี้ครับว่าบ้านนี้อยู่ในตำแหน่งและทำเลที่ดีมาก เพราะฉะนั้นภายใน3ปีเขาจะเป็นเศรษฐี 근데 같이 가던 또 한 사람은 그 똑같은 상황, 똑같은 환경을 보고 뭐라고 얘기를 했느냐? และอีกคนหนึ่งที่เดินมาร่วมกับเขานะครับเขามองสถานการณ์เดียวกัน และเขาพูดแบบนี้ครับ 3년 안에 반드시 폐허가 된다는 거예요. เขาพูดแบบนี้ครับว่าภายใน3ปีบ้านนี้จะกลายเป็นบ้านล้าง 근데 시간이 지나서 แล้วเมื่อเวลาผ่านไปครับ 3년이 지났을 때 ผ่านไป3ปีแล้ว 두 사람이 똑같은 장소를 또 똑같이 지나갔어요. สองคนนี้ก็ได้เดินผ่านที่เดิมนะครับที่เดียวกัน 근데 봤더니 แล้วพอเห็นนะครับ 폐허가 되어 있는 겁니다. เห็นว่ามันกลายเป็นบ้านล้างไปแล้วครับ 그러니까 분명히 3년 안에 부자가 된다는 사람이 แล้วคนที่รู้จักทำเลพื้นที่นะครับที่เขาบอกว่าจะเป็นเศรษฐีแน่นอนภายใน3ปี 이건 분명히 잘못됐다. เขาก็บอกว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดพลาดไป 이 집터로 봐서는 반드시 부자가 돼야 ถ้า 되는데 ดูจากทำเลที่ตั้งของบ้านนี้แล้ว มันต้องเป็นเศรษฐีแล้ว 폐허가 됐다는 사실을 이해하지 แต่ 못했습니다. เขาไม่เข้าใจครับว่าทำไมมันถึงกลายเป็นบ้านล้าง 근데 그 폐허가 된다라고 예언했던 그 사람에게 한 사람에게 얘기를 해준 거예요. แล้วอีกคนหนึ่งที่บอกว่าจะกลายเป็นบ้านล้างเขาก็ได้พูดกับคนที่รู้จักทำเลครับ 당신 말이 맞다. ว่าคุณน่ะพูดถูกแล้ว 여긴 터가 좋아서 저 사람은 부자가 되었다. ที่แห่งนี้มันมีทำเลที่ดี และเขาคนนั้นกลายเป็นเศรษฐีแล้ว 근데 부자가 된 사람이 แต่ทุกคุณลองคิดดูคนที่เป็นเศรษฐี 이렇게 한적한 곳에서 혼자 살겠느냐? เขาจะอยู่ตัวคนเดียวในพื้นที่ล้างแบบนี้ไหม 더 좋은 곳으로 이사를 เขา 갔다. ก็จะย้ายบ้านไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิม 그래서 사람이 안 살다 보니까 แล้วเพราะมันไม่มีใครอยู่ที่บ้านนี้แล้ว 이 집은 폐허가 될 수밖에 없는 บ้าน 거다. นี้จึงกลายเป็นบ้านล้าง 그 두 사람이 어떤 상황이냐? แล้วสองคนนี้อยู่ในสภาพการแบบไหนทราบไหมครับ 한 사람은 배워서 아는 거예요. คนหนึ่งคือรู้เพราะเขาเรียนมาครับ 그 배움이라는 건 뭐냐? การเรียนรู้ในหน้าที่นี้หมายถึงอะไร 배우고 배우다 보면 점점 날마다 더해지는 거죠. พอเรียนรู้มันก็จะมีการเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆถูกไหมครับ 근데 한 사람은요, แต่อีกคนหนึ่งครับ 배움이 아닌 도를 깨달은 거예요. เขาไม่ได้เรียนรู้ครับ แต่เขาตระหนักในธรรม 도는 뭐냐? ธรรมในหน้าที่นี้คืออะไร 배워서 깨달은 것이 아니라 자기를 자꾸 내려놓고 자기를 비울 때 깨달아지는 겁니다. ไม่ใช่ตระหนักจากการเรียนรู้ แต่เขาตระหนักจากการละทิ้งตัวเองครับ 그리고 세 번째로는요, แล้วในข้อที่3ครับ 노마지지라는 말이 있어요. คือคำว่าปัญญาของม้าแก่ครับ 어느 한 노인이 길을 지나가는데 มีคนแก่คนหนึ่งกำลังเดินทางอยู่นะครับ 늙은 말이 혼자 풀을 뜯어먹고 있는 거예요. แล้วเขาก็เห็นม้าแก่ตัวหนึ่งกำลังกินพืชอยู่ 아, 전 말이 길을 잃고 있었구나. และเขาก็คิดครับว่าอ๋อม้าตัวนี้หลงทาง 네, 그 말을 타고 เขาก็เลยขี่ม้าตัวนั้นครับ 그 말이 하자는 대로 가만히 뒀어요. แล้วก็ให้ม้าไปในตามที่มันอยากไป 그러니까 그 말이 แล้วม้าตัวนี้ครับ 가다가 풀도 뜯어먹고 갈다가 좀 쉬었다가 자기 마음대로 가는 거예요. ก็เดินทางเดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวก็พักตามใจของมัน 그러고서는 어느 집 앞에 딱 서는 거예요. แล้วมันก็ไปหยุดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งครับ 그러니까 집주인이 나와가지고 แล้วเจ้าของบ้านก็เดินออกมา 그 말을 보고 깜짝 놀라는 거예요. แล้วเขาก็ตกใจมากกับเพราะเขาได้เห็นม้านี้ครับ 며칠 전에 잃어버렸던 우리 말인데 어떻게 이 말을 찾아왔는지 모르겠다고. แล้วเจ้าของบ้านนะครับก็เดินไปหาคนแก่คนนี้แล้วก็บอกว่าเขาทำม้าตัวนี้หายมาหลายวันแล้ว คุณไปเจอได้ที่ไหน 그러면서 그 말을 찾아다 준 노인한테 감사를 표하는 거예요. แล้วก็บอกว่าผมอยากจะให้เงินตอบแทน 근데 그 노인이 하는 말이 แล้วคนแก่คนนี้ก็พูดกลับไปครับ 내가 한 것은 아무것도 ว่า 없다. สิ่งที่ผมทำนั้นไม่มีเลย 이 말이 자기가 가고 싶은 대로 가도록 도와준 것뿐이다. ผมแค่ช่วยให้มันไปในที่ที่มันอยากไป 그 뜻이 노마지지라는 แล้ว 뜻이다. นี่คือความหมายของคำว่าปัญญาของม้าแก่ครับ 제가 왜 서론에 이 세 가지를 이렇게 길게 แล้ว 늘어놓느냐? ทำไมในบทนำอาจารย์ถึงต้องเอาอะไรยากๆมาพูดแบบนี้ 첫 번째 얘기는요. เรื่องแรกนะครับ 그
뭔가 목표를 세우고 노력하면 그 목표는 이루어질 수 있다는 มัน 거예요. มีความหมายว่าเมื่อเราตั้งเป้าหมายและพยายามเป้าหมายนั้นมันสำเร็จแน่นอนครับ 문제는 그 목표를 이루지 못해서 แต่ 문제고 ปัญหาคือเพราะเป้าหมายนั้นไม่สำเร็จก็เลยเป็นปัญหา 또 하나의 문제는 뭐냐? และอีกปัญหาหนึ่งคืออะไรทราบไหมครับ 그 목표는 เป้า 이루어졌는데 หมายนั้นสำเร็จไปแล้ว 그 목표가 무엇과 연관이 있느냐 แต่ 이거예요. เป้าหมายนั้นมีความเกี่ยวข้องกับอะไรต่างหากที่สำคัญ 내가 하고자 하고 이루고자 하는 그 목표가 เป้าหมายที่เราต้องการที่จะให้มันลุล่วงหรือสำเร็จ 하나님의 영광과 관계가 있어야 돼요. มีความเกี่ยวข้องกับการถวายเกียรติแด่พระเจ้าไหม 그래야 그 노력이 헛되지 않은 ความ 겁니다. พยายามของเราถึงจะไม่สูญเปล่าครับ 저와 여러분들이 노력하면 좋은 ทุก 거지요. ท่านครับการที่เราพยายามมันคือสิ่งที่ดีครับ 노력하면 반드시 그 목표가 이루어질 수 เพราะเมื่อ 있습니다. เราพยายามเป้าหมายนั้นมันสำเร็จแน่นอนครับ 더 중요한 게 แต่ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญมากไปกว่าการที่เป้าหมายของเราสำเร็จ 그 내가 이루고자 하는 그 목표가 하나님과의 영광과 관계가 있어야 된다는 คือเป้าห 거예요. มายของเรานั้นต้องมีความเกี่ยวข้องกับการถวายเกียรติแด่พระเจ้า 두 번째는 제가 왜 뭘 말씀드린 แล้ว 겁니까? ในอย่างที่สองอาจารย์ต้องการที่จะพูดถึงอะไรครับ 세상엔 배워서 하는 것들이 많이 있어요. โลกใบนี้มีสิ่งต่างๆ มากมายที่เราจะเรียนรู้ได้จากการเรียนรู้ครับ 그래서 세상에 돌아가는 걸 보고 아는 경우도가 แล้ว 있어요. ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะได้รับการเรียนรู้จากการมองเห็นของในโลก 근데 그 세상에서 배우는 것보다 더 뛰어난 게 뭐냐? แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการเรียนรู้คืออะไรทราบไหมครับ 사람의 마음을 아는 คือการ 거예요. รู้จักใจของมนุษย์ครับ 사람의 마음을 아는 건 도를 깨닫지 않고는 안 되는 การ 거예요. ที่รู้จักใจของมนุษย์ถ้าไม่ใช่ด้วยทางธรรมมันเป็นไปไม่ได้ครับ 이 두 가지가 다 แต่สอง 중요하지만요. สิ่งนี้สำคัญทั้งคู่ใช่ครับ 그 두 가지가 보다 더 뛰어난 것이 แต่ 있어요. มีสิ่งที่อยู่สูงกว่านั้นครับ 배워서 되는 것도 아니고 ไม่ใช่จากการเรียนรู้ 비운다고 되는 것도 아니고 ไม่ใช่จากการละทิ้ง 반드시 채워야만 되는 게 แต่ 있어요. มีสิ่งที่ต้องเติมเต็มเท่านั้นถึงจะรู้ได้ครับ 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 그게 바로 십자가의 도입니다. นั่นคือเรื่องราวของไม้กางเขนครับ 그게 곧 복음이에요. นั่นคือข่าวประเสริฐ 복음은 뭐냐? ข่าวประเสริฐคืออะไร 배운다고 비운다고 되는 것이 ข่าว 아니라 ประเสริฐไม่ใช่สิ่งที่เราจะครอบครองได้จากการที่เราเรียนรู้หรือจากการที่เราละทิ้ง 말씀으로 성령으로 그리스도로 충만하게 채우는 แต่มัน 거예요. คือการเติมเต็มให้เต็มล้นด้วยพระวจนะพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระคริสต์ครับ 여러분 세상에 배울 만큼 배웠다는 사람이 누굴 찾아갑니까? ทุกท่านครับเหล่าคนที่เรียนสูงในโลกเขาไปหาใครครับ 자기를 비우는 돌을 닦은 사람들을 เขา 찾아가요. ไปหาคนที่ละทิ้งตัวเอง 근데 그 돌을 닦은 사람들은 누굴 찾아가야 됩니까? งั้นเหล่าคนที่ละทิ้งตัวเองเขาต้องตามหาใครครับ 그 돌을 닦은 사람들은요. เหล่าคนเหล่านั้นนะครับ 비어 있는 그거를 충족시키지 못하는 사람들은 เหล่าผู้คนที่ละทิ้งของตัวเองจนไม่รู้จะเอาอะไรเติมเต็มเขา 세상의 돌을 뛰어넘는 하늘과 땅의 돌을 얘기하는 십자가의 도 그리스도로 충분한 사람을 찾아가야 เขาต้อง 돼요. ไปหาคนที่เต็มล้นไปด้วยเรื่องราวของพระคริสต์ที่เป็นความจริงของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินครับ 제가 세 번째로 한 얘기는 แล้ว 뭡니까? เรื่องที่สามที่อาจารย์พูดไปในเรื่องของปัญญาของม้าแก่นั้นคืออะไรล่ะครับ 여러분 그 늙은 말이요. ทุกท่านครับม้าแก่ตัวนั้น 스스로 집을 찾아갔어요. มันกลับไปหาบ้านของตัวเองครับ 어떻게 찾아갔느냐? แล้วกลับไปได้ยังไง 온 대로 찾아간 거예요. กลับไปตามที่มันมาครับ 그걸 우리는 기소 본능이라고 เราเรีย 얘기해요. กสิ่งนี้ว่าสัญชาตญาณในการกลับไปที่เดิมนะครับ 그런 동물 말도 자기가 온 데를 알고 나온 대로 다시 돌아가는 แม้กระ 거예요. ทั่งสัตว์หรือม้าก็ยังคงกลับไปในที่ที่มันจากมา 저와 여러분들 대부분은 งั้นเราส่วนใหญ่ครับ 타종교 속에 있다가 เคยอยู่ในศาสนาอื่น 그리스도 앞으로 나온 거지요. แล้วก็มาอยู่ต่อหน้าพระคริสต์ถูกไหมครับ 바로 일부 이런 어떤 분들은 우리 종교를 바꿨다고 얘기를 합니다. หรือบางท่านอาจจะพูดว่าอ๋อฉันเปลี่ยนศาสนามา 여러분 바꾼 게 ทุก 아니에요. ท่านครับจริงๆ เราไม่ได้เปลี่ยนศาสนานะครับ 원래대로 돌아온 เรากลั 겁니다. บมาอยู่ที่เดิมต่างหากครับ 지금 다른 종교를 믿고 있는 분들은 เราผู้คนที่เชื่อสิ่งอื่นอยู่ 거기서 지금 길을 잃고 있는 เขา 거예요. กำลังหลงทางอยู่เท่านั้นเองครับ 저와 여러분들은 잃었던 그 길에서 สำหรับเราแล้วเราที่เคยหลงทาง 성령의 역사로 말미암아 네, 하나님께로 원래대로 돌아온 โดย 거예요. ผ่านการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราได้กลับมาอยู่ที่เดิมคืออยู่ต่อหน้าพระเจ้าครับ 그래서 우리는 하나님의 영광을 위해서 살아야 됩니다. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตเพื่อการถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ 어떤 것이 하나님의 영광을 드리는 거냐? แล้วอะไรคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับทุกท่าน 자,
땅에 하나님이 주신 최고의 지식을 깨닫는 것이 하나님의 영광을 드리는 거예요. คือการตระหนักในสติปัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนั่นแหละครับคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า 하나님이 우리에게 주신 최고의 지식 그리스도를 아는 것이 하나님께 영광을 드리는 거라고. และสติปัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนั้นคือการที่เรารู้จักกับพระคริสต์และนั่นหมายความว่าการที่เรารู้จักกับพระคริสต์นั้นคือการถวายเกียรติสูงสุดแด่พระเจ้าครับ 왜 그리스도가 최고의 지식이냐? ทำไมพระคริสต์ถึงเป็นสติปัญญาที่ล้ำเลิศที่สุดในโลกครับ 그 그리스도를 통해서만 우리 자신을 알기 때문이에요. เพราะโดยผ่านพระคริสต์เท่านั้นเราถึงจะรู้จักเราจริงๆครับ 다른 말로 하면 자신을 아는 것이 가장 최고의 지식입니다. นั่นหมายความว่าการที่เรารู้จักตัวเราว่าเราเป็นใครนั่นคือสติปัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดเช่นกัน 누가 하나님께 영광을 드릴 수 있느냐? ใครเป็นคนที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ครับ 최고의 자리에서 영광을 드리는 거예요. เขาจะสามารถถวายเกียรติได้เมื่อเขาอยู่ในจุดที่สูงที่สุด 그걸 오늘 본문 말씀을 통해서 다시 확인해 보도록 และเราจะมา 하겠습니다. ยืนยันเรื่องราวเหล่านี้ในเนื้อหาบทในเนื้อหานะครับ 오늘 10장 전체 얘기는요. ในพระธรรมบทที่10ทั้งบทนะครับที่เราอ่านไป 다음 주에 11장에도 나오지만 노아의 아들들의 족보에 대해서 나온 겁니다. เป็นเรื่องราวของลำดับพงศ์พันธุ์ของลูกหลานโนอาห์นะครับซึ่งในบทที่11ก็จะมีพูดถึงด้วย 우리 기독교를 믿는 사람들이요. เราผู้ที่เชื่อและเป็นคริสเตียนนะครับ 성경을 읽다가 조는 경우가 있는데 จะมีช่วงเวลาที่อ่านพระคัมภีร์แล้วก็จะหลับ 가장 많이 조는 부분이 이 부분이에요. และช่วงที่หลับบ่อยที่สุดก็คือพระธรรมที่เราอ่านไปวันนี้เนี่ยแหละครับ 창세기 10장에 족보가 나올 때와 ในตอนที่มีลำดับพงศ์พันธุ์ในปฐมกาลบทที่10 마태복음 1장에 족보가 나올 때 กับลำดับพงศ์พันธุ์ในมัทธิวบทที่1 여러분들은 족보를 보면 좀 졸리운가 봐요. พอเราเห็นลำดับพงศ์พันธุ์ปุ๊บเราจะเริ่มง่วงแล้วครับ 대부분 많이 넘어가는 그런 부분이죠. แล้วมันก็เลยเป็นบทที่คนส่วนใหญ่มักจะอ่านข้ามไป 근데 여러분들 이 족보라는 것이 굉장히 중요한 แต่ทุกท่าน 겁니다. ครับลำดับพงศ์พันธุ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ 오늘 그 노아의 아들들 세 아들을 통해서 이어지는 족보 얘기인데요. วันนี้เป็นเรื่องราวของลำดับพงศ์พันธุ์ที่เกิดขึ้นโดยผ่านลูกทั้ง3ของโนอาห์ 첫 นะครับ 번째 오늘 본문은 야벳을 얘기하고 있어요. แล้วในข้อที่1ครับในบทแรกในบทนี้เนี่ยคนแรกที่พูดถึงคือยาเฟตครับ 야벳의 뜻은 창대하다는 ความ 뜻입니다. หมายชื่อของเขานั้นคือความเจริญรุ่งเรืองครับ 그리고 그 야벳은 지금의 유럽의 시작이 됐던 사람이지요. แล้วยาเฟตนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของยุโรปในยุคนี้ด้วยครับ 근데 노아가 야벳에게 그렇게 축복해 준 것처럼 แต่เหมือนกับที่โนอาห์อวยพรยาเฟตแบบนี้ 실제적으로 야벳으로 시작된 유럽은 창대해졌어요. ยุโรปที่เกิดเริ่มต้นจากยาเฟตนั้นยุโรปก็จะรุ่งเรืองจริงๆครับ 실질적으로는 아시아의 4분의 1밖에 안 되지만 เอาเข้าจริงๆความใหญ่ของยุโรปนั้นมีเพียงแค่1ใน4ของเอเชียเท่านั้น 세계적으로 볼 때 유럽은 창대해진 곳입니다. แต่ถ้าเราดูในมุมของทั้งโลกยุโรปรุ่งเรืองนะครับ 이 야벳은 노아의 셋째 แล้ 아들이잖아요. วยาเฟตเป็นลูกคนที่3ของโนอาห์ 감사하게도 둘째 형을 따라가지 않고 첫째 형을 따라간 결과입니다. สิ่งที่น่าขอบพระคุณคือเขาเจริญรุ่งเรืองได้ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เลือกที่จะตามพี่ชายคนรอง แต่เขาเลือกที่จะตามพี่ชายคนโตครับ 그래서 여러분 아시다시피 이 야벳은 셋째예요. เหมือนกับที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่ายาเฟตนั้นเป็นลูกคนเล็ก 그리고 막내예요. แล้วก็เป็นลูกคนเล็กสุดนะครับ 여러분들 이 막내의 특징이 있는 거 이해하세요? ทุกท่านเข้าใจคำว่าเอกลักษณ์ของลูกคนเล็กไหมครับ 대부분의 막내들의 특징이 뭐냐면요. ลูกคนเล็กส่วนใหญ่จะมีเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับ 일단은 귀여워요. อย่างแรกคือน่ารักครับ 그리고 좀 명랑해요. แล้วก็จะค่อนข้างฉลาดด้วย 왜냐? เพราะว่าอะไร 이루 형들로부터 귀여움도 받고 부모로부터 귀여움을 많이 받아서요. เพราะว่าเขาต้องการที่จะได้รับความรักและความเอ็นดูจากพ่อแม่และพี่ๆของเขา 우리 한국 속담에 자식은 내려 사랑이라고 점점 어릴수록에 사랑하는 어린 사람들을 사랑하는 거예요. มีคำเกาหลีแบบนี้นะครับที่พูดว่าความรักมันจะไหลลง หมายความว่าความรักมันจะยิ่งมากขึ้นในรุ่นต่อไป 그래서 유럽 사람들이 비교적 다른 지역의 사람들보다는 명랑하고 귀여워요. เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆนะครับคนยุโรปค่อนข้างที่จะดูน่ารักแล้วก็ฉลาดกว่า 두 번째로 보면요. แล้วในข้อที่2ครับ 함입니다. คือฮามครับ 함은 검다라는 이름의 뜻이 있어요. ฮามมีความหมายชื่อว่าดำนะครับ 지금의 아프리카지요. หรือก็คือแอฟริกาในยุคนี้ 근데 노아에 의해서 แต่ว่าโดยผ่านโนอาห์ 함의 죄를 통해서 가나안이 저주를 받을 거라는 예언된 말씀이 있었어요. มีคำพยากรณ์ที่โนอาห์ได้พยากรณ์ไว้ว่าคานาอันจะได้รับคำสาปแช่งผ่านบาปของฮามครับ 실제적으로 함의 자손 가나안은 แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ คือลูกหลานของฮามที่เป็นคานาอันนะครับ 이스라엘이
가나안을 정복할 때 그 이스라엘의 종이 됐어요. ในตอนที่อิสราเอลพิชิตคานาอันได้กลายเป็นทาสของอิสราเอลครับ 그러면서 그 가나안의 그 후손 중에 구스와 니무롯이라는 사람이 나옵니다. แล้วในลูกหลานของฮามนะครับก็มีคนที่ชื่อว่านิมโลดกับคูชครับ 그 니무롯은 바벨탑의 시조가 되는 사람이지요. นิมโลดเป็นจุดเริ่มต้นของหอบาเบลครับ 나중에 바벨론의 왕의 시조가 되기도 합니다. แล้วเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์บาบิโลนด้วย 근데 이 니무롯을 두고 사람들은 용사라 그래요. แล้วคนมากมายก็เรียกนิมโลดว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งครับ 다른 사람들에게 비교해서 힘이 있고 ว่าเขาดูมีอำนาจ 능력이 있는 거야. มีความสามารถ 여러분들 우리 달리기 선수들 보면 그렇죠. ทุกท่านครับถ้าเราดูนักกีฬาวิ่งแข่งก็จะเป็นแบบนั้นถูกไหมครับ 지금까지 달리기 한 100m 달리기를 보면은 주로 아프리카 사람들이 다 우승을 하잖아요. ถ้าเราดูวิ่ง100 เมตรนะครับส่วนใหญ่คนแอฟริกาจะได้เหรียญทอง 얼마나 빠릅니까? เร็วขนาดไหนครับ 옛날엔 빠른 게 최고로 힘이 있었던 거지. แล้วในยุคสมัยนั้นความเร็วนั่นคืออำนาจครับ 근데 그 니무롯이라는 사람들이 보기엔 용사인데 하나님 보시기에는 반역자요 포악자로 표현돼 있어요. แต่ว่าในสายตาของมนุษย์นะครับนิมโลดเป็นนักรบแต่ว่าในสายตาของพระเจ้านะครับพวกเขาเป็นพวกก่อกบฏและเป็นคนกระทำชั่วครับ 그래서 성경을 아는 사람들은 봤을 때 저 사람이 굉장히 강하고 악하다 싶으면 니무롯 같다고 얘기를 하는 เพราะฉะ 겁니다. นั้นคนที่รู้จักพระคัมภีร์หน่อยนะครับเมื่อเขาเห็นคนที่มีอำนาจแล้วชั่วร้ายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคนคนนี้เหมือนนิมโลด 왕 열왕기하 25장 27절에 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่25กับ27นะครับ 이 니무롯을 다른 말로 무로닥이라고도 얘기를 하지요. เรียกคำว่านิมโลดเป็นอีกคำหนึ่งว่าเป็นมาดุกนะครับ 바벨론의 왕의 이름인데 เป็นชื่อเรียกของกษัตริย์ในบาบิโลนนะครับ 그 왕의 실제 이름이 아니라 왕을 호칭하는 แต่ 이름입니다. เป็นชื่อเรียกกษัตริย์เฉยๆครับไม่ใช่ชื่อกษัตริย์นะครับ 우리가 바로왕 할 때 ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราเรียกกษัตริย์ฟาโรห์ 그 애굽의 왕들을 전부 바로라고 얘기하는 เราเรียก 거예요. กษัตริย์ของอียิปต์ทุกคนว่าเป็นฟาโรห์ถูกไหมครับ 우리 지금 태국의 10대 왕이 이름이 있으시잖아요. เหมือนกับที่ประเทศไทยรัชกาลที่10ก็มีนามของพระองค์ถูกไหมค 근데 รับ 우리가 보통 얘기할 때는 라마 10세라고 얘기를 하잖아요. แต่เวลาทั่วโลกเรียกกันเขาจะเรียกว่ารามาที่ 그런 호칭이 있는 10 겁니다. ก็จะมีชื่อเรียกแบบนี้ 그래서 이 함은 그 아버지 노아가 예언한 대로 그 후손들이 전부 저주를 받은 거지요. เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่โนอาห์ได้สาปแช่งฮามไว้นะครับลูกหลานของเขาก็รับคำสาปแช่งนี้เช่นกัน 그 얘기는 뭐냐면 แล้วสิ่งนี้ต้องการที่จะพูดถึงอะไร 안타깝게도 노아의 아들들 중에 그 아들의 원수가 나온 거예요. สิ่งที่น่าเสียดายคือในบรรดาลูกหลานของลูกๆของโนอาห์กับมีศัตรูอยู่ในนั้น 노아의 후손들 중에 그 원수가 후손들 중에서 나온 거예요. แล้วในบรรดาศัตรูก็เกิดขึ้นจากลูกหลานของเขาเอง 그러니까 그게 안타까운 부분입니다. นั่นคือส่วนที่น่าเสียดายครับ 그런가 하면 셈에 대해서 나오죠. แล้วต่อมาในเรื่องของเชมครับ 셈은 เชมนะครับ 이름이 명성명예라는 뜻을 갖고 있어요. ความหมายของชื่อของเขามีความหมายว่าชื่อเสียงและเกียรติยศครับ 그 아들들 중에서 특별히 아르박사이라는 아들이 있었는데요. แล้วในบรรดาลูกหลานนะครับมีคนที่ชื่อว่าอาราปักชาตินะครับ 그 아들이 곧 아브라함의 시조예요. เขาได้กลายเป็นต้นตระกูลของอับราฮัมครับ 그리고 그 아브라함의 아들 이삭이 แล้วลูกของอับราฮัมที่ชื่อว่าอิสอัค 하나님께서 그 씨로 말미암아 โดยผ่านพงศ์พันธุ์ของเขา 그리스도가 올 것을 예언하셨거든요. พระเจ้าทรงพยากรณ์ว่าพระคริสต์จะทรงเสด็จมา 그래서 창세기에서 대표적인 그리스도의 그림자는 이삭입니다. เพราะฉะนั้นเงาของพระคริสต์ที่อยู่ในพระธรรมปฐมกาลนั้นก็คืออิสอัคครับ 여러분 아담이 언제 죽었는지 아세요? ทุกท่านทราบไหมครับว่าอาดัมตายตอนไหน 아담이 930세를 살았던 사람이에요. อาดัมเป็นคนที่มีชีวิต930 ปีนะครับ 근데 그 아담이 언제 죽었느냐? แต่ว่าอาดัมตายตอนไหน 노아의 아버지 라멕 때에 죽었어요. ตายตอนลาเมกนะครับที่เป็นพ่อของโนอาห์ 그래서 그 셈의 족보를 통해서 이 두 번째 아담 그리스도가 오셨거든요. และโดยผ่านเชื้อสายของเชมนะครับพระคริสต์ได้เสด็จมา 여러분 지난번에도 말씀드렸지만 창세기 1장부터 11장까지는 역사의 최초의 시작이에요. เหมือนกับที่พูดไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับปฐมกาลบทที่1จนถึงบทที่11เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ 태국 역사를 알기 위해서 여러분들은 반드시 이 사실을 알아야 돼요. ก่อนที่เราจะรู้จักประวัติศาสตร์ไทยเราต้องรู้จักประวัติศาสตร์นี้ก่อน
한국 사람이 한국 역사를 얘기하면서 이 사실을 모르면 역사를 왜곡하는 거예요. ในคนเกาหลีที่พูดถึงประวัติศาสตร์เกาหลีแต่ไม่รู้จักประวัติศาสตร์นี้นั่นหมายความว่ากำลังบิดเบือนประวัติศาสตร์อยู่ครับ 역사의 시작이 창세기 1장부터 จุด 11장까지입니다. เริ่มต้นของประวัติศาสตร์คือปฐมกาลบทที่1จนถึงบทที่11ครับ 그 역사 속에서 중요한 것이 뭐냐? แล้วในประวัติศาสตร์นี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญ 족보예요. ลำดับพงศ์พันธุ์ครับ 그래서 이 그리스도의 족보가 셈의 족보를 타고 왔는데 이 셈은 아시아의 대표적인 시작이 됐던 인물이죠. และพระคริสต์ทรงเสด็จมาโดยผ่านเชื้อสายของเชมและเชมนั้นก็คือเอเชียในตอนนี้ครับ 그래서 여러분 오늘 본문 속에서 좀 여러분들이 이해하셔야 되는 것이 뭐냐면 เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกท่านจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในพระธรรมที่เราอ่านไปในวันนี้นะครับ 우리가 일반적으로 알고 있기를 창세기 11장에 바벨탑이 흩어지면서 모든 민족이 나눠진 걸로 알고 있어요. เราเข้าใจแบบนี้มาโดยตลอดครับว่าเชื้อสายหรือประเทศเนี่ยกระจายออกหลังจากหอบาเบลในปฐมกาลบทที่11 나라와 지방과 언어와 족속이 나뉘어졌다 그랬어요. เพราะว่าในพระคัมภีร์ก็บอกว่าภาษาดินแดนและชาติตระกูลของพวกเขาแยกออกจากกัน 그게 이미 10장에서 이루어진 แต่ 일입니다. มันเริ่มตั้งแต่บทที่10แล้วครับ 그래서 10장과 11장은요 연대 순으로 기록된 것이 아니에요. เพราะฉะนั้นบทที่10กับบทที่11เนี่ยมันไม่ได้มีความห่างของปีอยู่ 그래서 10장 11장을 같이 혼합해서 여러분들이 이해하셔야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจโดยให้คิดว่าบทที่10กับบทที่11นั้นคือบทเดียวกัน 그래서 여러분들이 왜 하나님이 노아의 아들들을 나뉘었느냐? เพราะฉะนั้นทำไมพระเจ้าถึงให้ลูกหลานของโนอาห์นั้นแยกออกจากกันครับ 물론 다음 주에 말씀드리겠지만 바벨탑 사건으로 인한 심판이에요. แน่นอนครับว่าจะพูดถึงในสัปดาห์หน้ามันคือการพิพากษาเกี่ยวกับหอบาเบลครับ 근데 그 이전에 하나님은 이미 그걸 나눌 것을 계획하셨어요. แต่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นพระเจ้าทรงวางแผนที่จะให้พวกเขาแยกออกจากกันแล้ว 이유는 뭐냐? เหตุผลเพราะอะไร 목적이 심판이 아니라 เพราะเป้าหมายของพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่การพิพากษาครับ 처음부터 하나님이 말씀하셨던 하나님의 명령, 지상 명령을 이루시고자 하는 เพราะ 거예요. พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้พระบัญชาครั้งแรกของพระเจ้านั้นสำเร็จครับ 하나님이 이루시고자 하는 지상 명령은 뭐냐? คำพระบัญชาแรกที่พระเจ้าทรงสั่งไว้นั้นคืออะไร 우리가 늘 들어왔던 창세기 1장 27절에 생육하고 번성하고 정복하고 다스려라 땅에 충만하라는 เหมือน 말씀이에요. กับพระวจนะที่เราฟังมาโดยตลอดครับมีลูกโดดทวีเจริญเติบโตพิชิตปกครองและเต็มแผ่นดิน 어느 시대를 막론하고 เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยแบบไหนก็ตาม 우리가 해야 될 일이 뭐냐? สิ่งที่เราต้องทำนั้นคืออะไร 우리는 반드시 생육하고 번성하고 정복하고 다스리고 땅에 충만해야 되는 สิ่ง 거예요. ที่เราต้องทำนั้นคือการมีลูกโดดทวีการเจริญเติบโตการพิชิตการปกครองและเต็มแผ่นดินครับ 하나님은 과거에도 그 일을 이루셨고 지금도 이 일을 이루시고 계시고 앞으로도 그 일을 이루시는 거예요. เพราะในอดีตพระเจ้าทรงทำให้สิ่งนี้สำเร็จแล้ว และในยุคนี้ก็จะทำให้สำเร็จอยู่ และในยุคอนาคตพระเจ้าก็จะทำให้สำเร็จเช่นกัน 그래서 하나님이 생과 함과 야벳을 나누신 นั่น 거예요. เป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงแยกเชมฮามและยาเฟตออกจากกันครับ 중요한 것은 뭐냐면요. แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 노아의 아들들을 통해서 나온 후손이 몇 명이냐? เราลูกหลานของโนอาห์มีทั้งหมดกี่คน 70명입니다. 70 คนครับ 야벳이 14명이에요. ยาเฟต14 คน 함이 30명이에요. ฮาม30 คน 셈이 26명이에요. และเชมอีก26 คนครับ 전부 합하면 ถ้ารวมทั้งหมด 70명입니다. 70 คนพอดีครับ 성경에서 70명이라는 숫자는요 굉장히 중요한데요. ทุกท่านครับในพระคัมภีร์เลข70เนี่ยสำคัญมากนะครับ 특별히 이스라엘 사람들에게 있어서 70이라는 숫자는요 โดยเฉพาะกับคนอิสราเอลนะครับเลข70นะครับ 이스라엘의 완전한 공동체의 상징이에요. เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงชุมชนที่สมบูรณ์แบบของอิสราเอล 이스라엘은 그 어떤 나라보다 공동체를 중요시하게 여겼던 나라입니다. อิสราเอลเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับคอมมูนิตี้หรือชุมชนมากนะครับ 여러분들은 요셉 얘기를 아시죠? เรารู้จักเรื่องราวของโยเซฟถูกไหมครับ 요셉이 노예로 팔려가서 총리가 되었을 때 โยเซฟถูกขายไปเป็นทาสแล้วก็กลายเป็นนายก 그 요셉을 찾아간 야곱의 가족들을 통해서 몇 명이 고센 땅에서 살았느냐? และโดยผ่านครอบครัวของยาโคบที่เข้าไปอยู่ร่วมกับโยเซฟในพื้นที่โคเชนนั้นกี่คนครับ 고센 땅에서의 실제적인 시작은 คน 70명으로부터 ที่ 해요. เริ่มต้นจริงๆคือ70ครับ 그러니까 70명의 가족들이 공동체가 시작해서 출애굽하면서 200만이 넘는 인원들을 끌고 나온 거야. ครอบครัว70 คนที่เข้าไปอยู่ในนั้นกลายเป็น2 ล้านและออกมา
이스라엘의 본격적인 시작은 어디서부터냐? เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจริงๆของอิสราเอลนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหน 70이라는 숫자예요. ตั้งแต่เลข70เนี่ยแหละครับ 그래서 신약에 보면 เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ 이스라엘을 이끌었던 사내들인 공회원들이라는 그 공회원들의 그 숫자가 70명이에요. สภาซันเฮรินที่เป็นผู้นำสูงสุดของอิสราเอลนะครับมีสมาชิกทั้งหมด70คนครับ 여러분 구약 때 이미 하나님의 말씀을 깨달은 그 이스라엘 백성들이 신약 때까지 그리고 지금까지도 계속해서 그것을 유지해 오는 거예요. คนอิสราเอลที่ตระหนักในพระวจนะคำของพระเจ้าตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมเขายังคงรักษาสิ่งนั้นไว้จนถึงพระคัมภีร์ใหม่และรักษาไว้จนถึงตอนนี้ 완전하진 않지만 그렇게 하나님의 말씀을 지키려고 유지하는 그 이스라엘 백성들을 하나님은요 벌을 줄 수가 없는 แน่นอน 거예요. เขาว่าเขาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เขารักพระวจนะเขาต้องการที่จะรักษาสิ่งนี้เอาไว้ นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าละทิ้งพวกเขาไม่ได้ครับ 그래서 예수님 때에도 เพราะฉะนั้นในยุคสมัยของพระเยซูเองก็เช่นเดียวกัน 12 사도들을 뺀 나머지 70명의 제자들을 현장에 보낼 때 현장에 보낸 제자들의 숫자가 70명이었어요. นอกจากอัครทูต12คนนะครับจำนวนสาวกที่พระเยซูส่งออกไปในทุ่งนาก็70เช่นกันครับ 이미 그 70명의 역사가 노아 때부터 이미 시작된 거예요. นั่นหมายความว่าประวัติศาสตร์ของ70คนนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ยุคของโนอาห์แล้วครับ 여러분 이 ทุก 족보는요 ท่านครับลำดับพงศ์พันธุ์ 굉장히 스토리가 있는 거예요. มันมีเรื่องราวหรือมีสตอรี่ของมันอยู่ครับ 여러분 이 족보는 곧 역사의 ทุก 시작입니다. ท่านครับลำดับพงศ์พันธุ์หรือตระกูลเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ 이 족보를 통해서 우리 각자가 나를 아는 โดย 거예요. ผ่านตระกูลเราถึงจะรู้ได้ครับว่า เยอะ เราเป็นยังไง 여러분들이 부모와 때로는 자식과 พ่อ 부모 แม่ 자식이 ลูก 함께 얘기할 때 가장 공통점이 뭐냐? เมื่อพ่อแม่ลูกนั่งคุยกัน จะมีจุดหนึ่งที่เหมือนกันอยู่ครับ 족보 얘기를 할 때예요. คือในตอนที่คุยเรื่องตระกูลครับ 아까 아담 얘기했죠. เหมือนกับที่พูดเรื่องอาดัมไปก่อนหน้านี้ 노아의 아버지 라멕 때에 아담이 죽었다 그랬어요. ว่าโนอาห์ได้เสียชีวิตในตอนที่ลาเมกเกิดขึ้น 그러니까 노아는 아담 얘기를 계속해서 윗사람들로부터 들어온 นั่นหมาย 거예요. ความว่าโนอาห์ได้ยินเรื่องราวของอาดัมมาจากผู้ใหญ่ของเขามาโดยตลอด 이 족보 얘기를 하면서 แล้วก็คุยเรื่องตระกูล 자기들의 과거를 알고 과거의 시작을 한 แล้ว 거예요. รู้ถึงอดีตรู้ถึงจุดเริ่มต้นของพวกเขา 이 족보는 들어서 따분한 것이 아니라 진짜 스토리를 아는 거고 스토리를 이어나가는 เพราะฉะนั้น 거예요. การรู้ถึงเรื่องราวของตระกูลหรือลำดับพงศ์พันธุ์นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ แต่มันคือการที่เรารู้จากเรื่องราวจริง 여러분 하나님은 그 관계를 중요시 여기는데요. ๆ ทุกท่านครับพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นะครับ 이스라엘을 뭐라고 표현했느냐? แล้วพระองค์ทรงบอกว่าอิสราเอลเป็นอะไร 이스라엘을 나의 신부라고 표현을 บอ 했어요. กว่าเป็นเจ้าสาวของเรา 그걸 아는 예수님은 이 땅에 오셔가지고 누구를 신부 삼았느냐? แล้วพระเยซูที่รู้ถึงความจริงนี้พระองค์เสด็จมาและทรงให้ใครเป็นเจ้าสาวของพระองค์ 교회의 머리가 되셔서 교회를 신부 삼아 주신 거예요. พระองค์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรและให้คริสตจักรนั้นเป็นเจ้าสาวของพระองค์ 저와 여러분들은 영적 이스라엘이 돼서 하나님의 신부요. เราเป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณเราเป็นเจ้าสาวของพระเจ้า 예수를 그리스도로 영접하고 그 결과 성령이 우리와 함께 하심으로 우리가 교회가 된 거예요. เพราะเรานั้นได้เปิดใจต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาและโดยผ่านการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเราได้กลายเป็นคริสตจักร 또 그 족보들을 통해서 우리는 영적 족보를 통해서 우리는 하나님의 신부요 그리스도의 신부가 된 เพราะฉะนั้น 겁니다. โดยผ่านลำดับพงศ์พันธุ์ฝ่ายวิญญาณนี้เราจึงได้กลายเป็นเจ้าสาวของพระเจ้าและเจ้าสาวของพระคริสต์ 우리만큼 확실하게 우리의 정체성을 아는 사람들이 어디 있습니까? ทุกท่านคิดว่ามีใครรู้จักตัวตนของตัวเองดีเท่าเราไหมครับ 우리가 안 겁니까? 하나님이 우리에게 알게 하신 거지요. หรือถ้าพูดได้ชัดเจนกว่านั้นเรารู้เองเลยครับพระเจ้าต่างหากที่ทำให้เรารู้ 세상의 사람들이 이 영적 족보를 알지 못하면 แล้วเมื่อคนบนโลกใบนี้ไม่รู้จักลำดับพงศ์พันธุ์ฝ่ายวิญญาณนี้ 그저 육신적인 족보만을 가지고 เขาก็จะถือครองเพียงแค่ตระกูลฝ่ายเนื้อหนังของเขา 한쪽 인생을 사는 และ 거예요. ใช้ชีวิตที่มีเพียงแค่ครึ่งเสี้ยวครับ 어떻게 육신만 갖고 우리가 살 수 เรา 있습니까? จะใช้ชีวิตโดยที่มีเพียงแค่เนื้อหนังที่เป็นครึ่งซีกได้ยังไง 우리가 육신이 있는가 하면 반드시 영이 같이 함께 ถ้าเรา 해야지요. มีเนื้อหนังเราก็ต้องมีฝ่ายวิญญาณพร้อมกัน 그리고 우리는 육신의 족보도 중요하지만요. เพราะฉะนั้นตระกูลฝ่ายเนื้อหนังก็สำคัญครับ 그 육신의 족보를 있게 하신 영적 족보를 우리는 회복해야 แต่ 된다는 เรา 거예요. ต้องรื้อฟื้นลำดับพงศ์พันธุ์หรือตระกูลฝ่ายวิญญาณของเราด้วยเช่นกัน 그래서 우리는 그 영적 족보를 가지고 เพราะฉะนั้นเราต้องถือครองตระกูลฝ่ายวิญญาณนี้ไว้
우리를 향하신 하나님의 계획 속으로 들어가는 และเข้า 거예요. ไปอยู่ในแผนการของพระเจ้าที่มีต่อเรา 하나님이 왜 노아를 통해서 노아의 가족들, 노아의 아들들을 흩으셨습니까? ทำไมพระเจ้าถึงต้องใช้โนอาห์และใช้ให้ลูกหลานของโนอาห์นั้นแยกออกจากกันด้วยครับ 그들을 통해서 เพื่อโดยผ่านพวกเขา 우리한테까지 이어져 온 거예요. มันจะส่งต่อมาถึงเราในยุคนี้ 그래서 여러분 다시 한번 말씀드리지만 야벳은 유럽 쪽으로 เพราะฉะนั้นพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับยาเฟสนั้นก็คือยุโรปในยุคนี้ 그래서 야벳은 백인종의 조상이 된 เขา 거죠. กลายเป็นต้นตระกูลของคนผิวขาว 함은 아프리카 쪽으로 ข้ามไปสู่แอฟริกา 그래서 흑인종의 조상이 된 거예요. เป็นต้นตระกูลของคนผิวด 햄은 아시아 쪽으로요. ำเชมเอเชียครับ 그래서 아시아의 조상이 된 것이 셈이에요. ให้กลายเป็นต้นตระกูลของเอเชีย 여러분 참고적으로 말씀을 드리면요. พูดเพิ่มเติมนะครับเพื่ออ้างอิงนะครับ 어쨌든 지금 아시아 중에서 중국이라는 나라가 크잖아요. ตอนนี้ในเอเชียจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประเทศใหญ่ถูกไหมครับ 이 중국이라는 나라의 이 언어를 보면요. ถ้าเราดูรากศัพท์หรือคำศัพท์ของจีนนะครับ 많은 언어들이 이 창세기의 창조를 의미하고 있어요. มีศัพท์หลายศัพท์ที่มีความหมายที่เชื่อมโยงกับปฐมกาลด้วยครับ 몇 가지만 제가 실례로 말씀을 드리면 ถ้ายกตัวอย่างอาจารย์เอามาพูดนะครับ 에덴 동산에 두 나무의 그루가 있었죠. 나의- 두 나무가 있었죠. ในสวนเอเดนมีตรงกลางของสวนเอเดนเนี่ยมีต้นไม้สองต้นถูกไหมครับ 생명나무와 ต้นไม้ชีวิต 선악을 알게 하는 나무예요. และต้นไม้ให้แห่งรู้ความรู้ดีรู้ชั่ว 그 나무를 따먹지 말라고 했지요. แล้วก็พระเจ้าบอกว่าห้ามเจ้ากินผลรู้ดีรู้ชั่วนี้ 따먹는 날에는 반드시 죽으리라 เมื่อเจ้ากิน 했습니다. เจ้าจะต้องตาย 그게 한자로 보면요. แล้วถ้าเราดูเป็นอักษรจีนนะครับ 위에 나무가 두 개가 있어요. ข้างบนจะเป็นต้นไม้สองต้น 그 밑에 쓰여진 글자가 어떤 글자냐? แล้วตัวอักษรที่เขียนอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นอักษรแบบไหน 보여줄 자요, 계시해 주는 자예요. คือคำว่าเปิดเผยครับ 그래서 그 단어를 합치면 แล้วถ้าเอาสองตัวนี้มารวมกัน 그 말 금자가 됩니다. จะเป็นคำว่าห้ามครับ 하지 말라는 거지요. หมายความว่าห้ามทำ 두 나무를 보면서 มองดูต้นไม้สองต้น 하나님을 바라보면서 และมองไปที่พระเจ้า 계속 지속해서 영원히 바라보기 위해서는 그 나무를 따먹지 말라는 เพื่อที่ 거예요. จะมองอย่างนิรันดร์ต้องห้ามกิน 이 한자뿐만 아니라 แล้วไม่ใช่มีเพียงแค่คำนี้คำเดียวครับ 제가 아침에 썼기 때문에 여러 가지를 써서 말씀을 드렸는데요. เนื่องจากอาจารย์เขียนไปตอนรอบ9โมงนะครับบนกระดาน 실제적으로 이 창세기는 그만큼 모든 나라의 역사의 시작이라는 거예요. นั่นหมายอาจารย์ต้องการที่จะสื่อว่าปฐมกาลเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์จริงๆครับ 그 속에서 แล้วท่ามกลางสิ่งนี้ 이 족보가 중요한 거예요. ลำดับพงศ์พันธุ์สำคัญมากครับ 여러분들의 육신적인 족보가 있듯이 เหมือนกับที่เรามีตระกูลฝ่ายเนื้อหนังของเรา 우리에게는 반드시 영적인 족보가 있어요. เราก็ต้องมีตระกูลฝ่ายวิญญาณของเราด้ 근데 วย 우리의 영적 족보는 แล้วตระกูลฝ่ายวิญญาณของเรานั้น 이 셈의 족보 속으로 들어간 거고요. คือการที่เข้าไปอยู่ในตระกูลของเชม 이 셈의 족보가 연결된 것이 어디냐? 마태복음 1장의 족보예요. แล้วลำดับพงศ์พันธุ์ของเชมเชื่อมไปสู่อะไร เชื่อมไปสู่ลำดับพงศ์พันธุ์ในมัทธิวบทที่1ครับ 아브라함과 다윗의 자손 그리스도의 세계라. ว่านี่คือลำดับพงศ์พันธุ์ขององค์พระเยซูคริสต์ผู้สืบเนื่องในสายตระกูลของอับราฮัม 저와 여러분들이 하나님의 은혜로 말미암아 그 영적 족보 그리스도의 족보 속으로 들어간 거예요. โดยผ่านพระคุณของพระเจ้าเราได้เข้าไปอยู่ในลำดับพงศ์พันธุ์ขององค์พระเยซูคริสต์ครับ 그러면 하나님이 우리를 어떻게 하기를 원하시느냐? ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วพระเจ้าทรงต้องการให้เราทำยังไง 우리가 나눠지기를 원하는 거예요. พระเจ้าทรงต้องการให้เราแยกออกจากกันครับ 저와 여러분들이 각자의 현장에서 나눠져야 돼요. เราแต่ละคนต้องถูกแยกออกจากกันในทุ่งนาของเราแต่ละคนส่วนตัว 그래서 다른 거 할 것이 없어요. เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่เราต้องทำเยอะเลยครับ 여러분들이 하실 일을 하면서 เราก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำอยู่ 선포된 말씀을 다른 사람한테 전하는 และ 겁니다. ส่งต่อพระวจนะที่ถูกป่าประกาศออกมาให้แก่ผู้อื่นครับ 전하지 못하면 전할 수 있도록 기도하시는 ถ้าเรา 거예요. ป่าประกาศไม่ได้ก็อธิษฐานครับเพื่อให้เราสามารถป่าประกาศได้ 그게 하나님이 우리를 나누시기 위한 นั่นคือ 목적이에요. เป้าหมายที่พระเจ้าต้องการให้เราแยกออกจากกัน 저와 여러분들이 왜 모입니까? ทำไมเราถึงรวมตัวกันครับทุกท่าน 나눠지려고 모이는 เรา 거예요. รวมตัวกันเพื่อที่จะแยกออกจากกันครับ 하나님은 우리를 나누시기를 원하시는 และพระเจ้า 거예요. ต้องการให้เราแยกออกจากกัน 그 나누기 전에 먼저 우리에게 힘을 주시려고 모으신 และ 거예요. ก่อนที่พระองค์จะทรงแยกเรา พระองค์ทรงให้เรารวมตัวกันเพื่อให้กำลังแก่เรา 하나님이 우리에게 어떤 힘을 주시느냐? พระเจ้าให้กำลังแบบไหนกับเราครับ
이 말씀의 능력에 힘을 주시는 พระเจ้า 거예요. ทรงให้พระวจนะแห่งฤทธานุภาพนี้กับเรา 여러분들이 오늘 들은 말씀을 ทุก 가지고 ท่านครับขอให้เราถือครองพระวจนะที่เราได้รับฟังในวันนี้ 한 단어라도 แค่หนึ่งคำก็ยังดีครับ 한 문장이라도 หรือหนึ่งประโยคก็ดี 여러분들이 실제로 그 사실을 붙잡으시면 ขอให้เรายึดไว้เป็นความจริง 우리 아까 우리 걸 전도사님이 기도한 เหมื 것처럼 อนกับที่ผู้ช่วยเสียพิบาลเกิลได้อธิษฐานไป 귀로 듣는 걸로 끝나는 것이 아니라 ไม่ใช่จบลงที่แค่ฟังด้วยหูและจบไป 마음으로 들려진 말씀이 있다면 แต่ถ้ามีพระวจนะที่เรารับฟังด้วยใจของเราจริง 그건 여러분들이요 세상에서 감당할 수 없는 힘이 되는 ๆ 거예요. สิ่งนั้นจะกลายเป็นกำลังที่โลกใบนี้ไม่อาจต้านทานได้ครับ 세상에 그 어떤 종교가 하나님으로부터 힘을 받습니까? มีศาสนาไหนในโลกใบนี้ที่ได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าบ้างครับ 하나님은 주신 적이 없어요. พระเจ้าไม่เคยให้พวกเขานะครับ 하나님은 누구에게 และ 주시느냐? พระเจ้าให้ใคร 모든 말씀이 그리스도로 연결된 사실을 믿는 자에게 주시는 게 하나님의 พระว 말씀이에요. จนะคำของพระเจ้าพระเจ้าจะมอบให้แก่ผู้ที่เชื่อว่าพระวจนะทั้งหมดมีความเชื่อมโยงโดยผ่านพระคริสต์เท่านั้น 우리가 겉으로 보기에 연약해 เพ 보입니까? ราะฉะนั้นภายนอกเราดูเหมือนอ่อนแอไหมครับ 연약하지요. อ่อนแอครับใช่ 저도 제 자신이 너무 연약함을 발견해요. ส่วนตัวอาจารย์ก็ค้นพบเสมอว่าตัวเองนั้นอ่อนแอ 그러나 연약한 거와 관계없이 แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับความอ่อนแอของเราครับ 하나님이 주시겠다고 하면 거절할 사람이 없는 ถ้าพ 거예요. ระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้มันไม่มีใครปฏิเสธได้ครับ 저와 여러분들의 또 하나의 믿음이 뭐가 되어야 되는지 ทุกท่านครับ 아닙니까? อีกความเชื่อหนึ่งที่เราต้องมีคืออะไรทราบไหมครับ 거절하는 믿음이에요. คือความเชื่อที่ปฏิเสธครับ 우리가 세상 거는 거절해야 เรา 돼요. ต้องปฏิเสธในสิ่งที่เป็นของ 근데 โลกได้ 하나님이 ครับ 주시는 거는 거절하면 안 돼요. แต่สิ่งที่พระเจ้าบอกว่าจะให้ปฏิเสธไม่ได้นะครับ 반대로 하고 있어요. แต่ว่าเราชอบทำกลับกัน 하나님이 주시는 거는 สิ่งที่พระเจ้าจะให้ 거절하면 안 되는데 거절하고 ต้องมันปฏิเสธไม่ได้ แต่เราก็ยังจะปฏิเสธอยู่ 세상의 거는 거절해야 되는데 สิ่งที่เป็นของโลกเราต้องปฏิเสธ 세상의 건 따라가는 거야. แต่สิ่งที่เป็นของโลกเรากลับเดินตาม 우리의 모든 것이 반대가 돼야 됩니다. ทุกสิ่งของเราขอให้เราทำตรงข้ามครับ 하나님이 우리를 노아의 아들들을 심판으로 인해서 나눠지는 것 같지만 실제는 심판이 아닌 하나님의 계획이에요. อาจจะดูเหมือนว่าลูกหลานของโนอาห์นั้นกระจายออกไปโดยผ่านการพิพากษาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ พระเจ้าทรงมีแผนการที่ให้พวกเขากระจายออกไป 마찬가지로 지금 우리에게 문제를 주시고 문제를 허락하셨다면 เช่นเดียวกันครับถ้าตอนนี้พระเจ้าให้ปัญหาและให้ปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตเรา 우리에 대한 징계가 목적이 นั่น 아니라 หมายความว่าเป้าหมายของพระเจ้าไม่ใช่การพิพากษาเรา 하나님의 계획을 이루시고자 하는 แต่ 뜻이에요. พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยที่จะให้แผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จในชีวิตของเราต่างหาก 우리가 이 땅 사는 거 고작 100년 삽니다. เราใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลกเต็มที่100 ปีครับทุกท่าน 우리가 진짜 나를 알면 และแต่ถ้าเรารู้จักตัวเราจริง 그 100년을 어떻게 살아야 되는지 알게 돼 ๆ 있어요. เราจะรู้ครับว่า100 ปีนี้เราจะต้องใช้ชีวิตยังไง 그걸 모르는 삶은 어떤 삶을 사느냐? ชีวิตที่ไม่รู้จัก 고작 สิ่งนี้จะเป็นยังไงทราบไหม 고작 ครับ 해봐야 100년 사는데 ชีวิตที่จะอยู่แค่100 ปีเท่านั้น 마치 1000년을 사는 것처럼 살아요. แต่เขาจะดำเนินชีวิตเหมือนกับเป็นพันปีครับ 여러분 죽은 후에 1000년은 있지만 이 땅에서의 1000년은 없습니다. ทุกท่านครับพันปีในโลกไม่มีนะครับ 우리는 세상의 사람들과 반대로 살아야 돼요. เราต้องใช้ชีวิตตรงข้ามกับคนในโลกครับ 세상의 사람들이 100년을 살기를 마치 1000년 사는 것처럼 คน 사는데요. บนโลกใบนี้คิดว่า100 ปีเป็นเหมือนพันปีในโลก 우리는 100년을 하루같이 사는 거예요. แต่ขอให้เราใช้ชีวิตเหมือน100 ปีนั้นเป็น1 วันครับ 어떤 힘으로? โดยกำลังแบบไหน 하나님이 주시는 말씀의 힘으로 사는 โดย 겁니다. กำลังของพระวจนะที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เรา 한 주간 우리는요. 1 สัปดาห์นี้ 세상에 살다 보니까 우리는 세상의 가르침도 알아야 돼요. เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกเราต้องรู้ครับว่าโลกใบนี้สอนอะไร 그래서 제가 세상의 가르침 서론에 대해서 말씀을 드린 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่อาจารย์พูดถึงการสอนของโลกในบทนำ 세상에서는 그 가르침을 따라가면 세상에서 성공할 수 있어요. ในโลกใบนี้ถ้าเดินตามคำสอนของโลกก็มีความสำเร็จได้ครับ 근데 그 성공은 사람들 보기에 성공이지 하나님 보시기에는 성공이 아니에요. แต่ความสำเร็จนั้นคือในสายตาของมนุษย์ไม่ใช่ในสายพระเนตรของพระเจ้า 진짜 성공은 뭐냐? ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นคืออะไร 하나님의 뜻을 아는 거예요. คือการรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าครับ 그 하나님의 뜻을 아는 자를 통해서 และโดยผ่านผู้ที่รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้านี้ 하나님은 세상에 성공한 자들을 살리기를 พ 원하시는 ระเจ้า 거예요. ต้องการที่จะกอบกู้เราผู้ที่ประสบความสำเร็จในโลกครับ 우리가 이 자리에 모였다면 ถ้าเรารวมตัวกันในที่แห่งนี้ 이유는 그 한 가지가 되어야 เห 됩니다. ตุผลก็ขอให้เป็นสิ่งนี้สิ่งเดียวครับ 그 한 가지를 가지고 ขอให้เราถือของสิ่งนี้ 승리하셔서 และมีชัยชนะ 하나님께 영광을 드리는 และถวายเกียรติแด่พระเจ้า 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า
노아의 아들들을 향한 하나님의 계획이 แผนการของพระเจ้าที่มีต่อเราลูกหลานของโนอาห์นั้น 우리에게까지 이어지게 하시니 감사합니다. ได้สืบเนื่องมาจนถึงเราขอพระคุณพระองค์ 하나님의 계획을 따라 하나님의 뜻을 따라 사는 우리의 한 주간의 삶이 되게 하여 ขอให้เป็นชี 주옵소서. วิตหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยและแผนการของพระองค์ 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.